เรามีอุปกรณ์แต่ง3รุ่นล่าสุดนะครับจากทางฝั่งของ Edge Auto นะครับในผู้ผลิต Sexy Button รอบนี้ครับเรามีอุปกรณ์ใหม่ล่าสุดเลยนั่นคือ Sexy Dash นะครับซึ่งเป็นหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่เอามาเสริมให้กับ Tesla ของเรานะครับแล้วก็อันดับที่2ครับก็คือ Sexy Strip หรือว่าสายไฟ LED ที่จะสร้างไฟบรรยากาศในห้องโดยสารนะครับก็จะเหมาะสำหรับรุ่น Tesla ที่ไม่ได้มีไฟแอมเบียนไลท์มาให้และอีก1อันครับก็คือ Sexy Stock ครับซึ่งเอาไว้ใช้กับ Tesla ในรุ่นที่ไม่มีตัวก้านไฟเลี้ยวมาให้นะครับเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูในแต่ละตัวแล้วก็บอกเล่าประสบการณ์ให้ได้ฟังว่าแต่ละตัวนั้นเหมาะสมกับสถานการณ์แบบไหนใช้งานแล้วเป็นอย่างไรบ้างตามมาชมกันครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันในอุปกรณ์แรกนะครับซึ่งผมจะอธิบายเยอะหน่อยเกี่ยวกับอุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับใน1 ใน 3 ตัวโดยจะพูดถึง Sexy Dash เนี้ยสักประมาณ 50% แล้วก็ที่รองลงไปก็จะเป็น Sexy Strip นะฮะซึ่งเป็นสายไฟ LED ที่เอามาเสริมมันมีประโยชน์อย่างไรแตกต่างจากตัวอื่นอย่างไรบ้างนะฮะตามท้องตลาดทั่วๆไปแล้วก็สุดท้ายก็คือฝั่งของ Sexy Stock เนาะซึ่งจะเป็นก้านไฟเลี้ยวแล้วก็ก้านเกียร์สำหรับรุ่นไหนที่ไม่มีก้านเกียร์พร้อมกับก้านไฟเลี้ยวมาให้แม้ว่าตัว Juniper มันจะไม่มีที่เข้าเกียร์แล้วแต่เขายังมีก้านไฟเลี้ยวมาให้แต่ว่าก่อนหน้านั้นอย่างเช่นโมเดล 3เนี่ยเขาไม่มีนะครับโอเคมาในฝั่งของ Sexy Dash ก่อนนะฮะที่อยากจะเล่าให้ทุกคนฟังก็คืออุปกรณ์ตัวนี้เป็นอุปกรณ์ที่เรียกได้ว่าเป็นน้องใหม่สุดน้องเล็กสุดนะครับล่าสุดของทางฝั่ง Edge Auto นะฮะหรือหลายๆคนจะเรียกแบรนด์ Sexy Button พวกเนี้ยที่เขาดีไซน์มาเพราะอุปกรณ์ชิ้นแรกที่ทางทีมนี้เขาผลิตออกมาคือ Sexy Button นะซึ่งเป็นตัวปุ่มกดแล้วก็ให้เราสามารถทำอะไรได้หลากหลายมากมายนะครับตัวนี้จึงออกแบบมาเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็จะเป็นพวกแบบที่ผมใช้อยู่ประจำก็จะเป็นพวก Sexy Knob อะไรอย่างนี้เนาะการติดตั้งผมได้ทำเป็นคลิปแยกเอาไว้ให้ละหรือว่าคุณถ้าไม่อยากติดตั้งเองเนี่ยก็สามารถติดต่อกับทางฝั่งตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการก็อย่างของ Hive Car เนาะที่เขาจะมีทั้งจำหน่ายแล้วก็ติดตั้งให้ด้วยที่ร้านของเขานะครับแต่ถ้าใครอยากติดตั้งเองซื้อทางออนไลน์แล้วก็ไปติดตั้งที่บ้านอะไรเงี้ยถ้าใครอยู่ต่างจังหวัดก็ใช้ได้เช่นเดียวกันไปดูในคลิปนั้นได้เลยติดตั้งมาปุ๊บสิ่งที่ผมชื่นชอบในสิ่งที่ตอนติดตั้งแล้วกันเดิมทีเนี่ยเขาจะมีการฟิกซ์ตำแหน่งส่วนใหญ่ก็จะอยู่หลังพวงมาลัยครับหลังพวงมาลัยบ้างตรงนี้บ้างนะครับมันทำให้บางทีมันตัวหน้าจอใหญ่เกินไปมันบังแอร์นะครับแต่ว่าตัว Sexy Dash เขาเอาตรงจุดนั้นมาแก้ไขปัญหาเพราะว่าแน่นอนยิ่งบ้านเรายิ่งประเทศไทยเนี่ยอากาศร้อนนะครับเขาก็เอามาไว้ณตรงจุดอื่นนะครับสามารถคัสตอมได้นะว่าเราจะตรงจุดไหนอย่างเช่นที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้คือผมก็เอาตัวหน้าจอ Sexy Dash เนี่ยไว้อยู่นู่นเลยไกลๆเลยนะครับก็อยู่ใกล้ๆแถวๆนี้ติดกับช่องของตัวไฟ Ambient Light ของ Tesla Model Y Juniper นะครับก็อยู่ในระดับนั้นแล้วหน้าจอของเขาเนี่ยเป็นหน้าจอแบบข้างหลังมันเป็นคล้ายๆแมกเนตนะครับมันเป็นแมกเนตแหละที่เราสามารถติดได้แล้วก็เขาเรียกว่าองศาในการปรับเนี่ยปรับเอียงซ้ายเอียงขวาได้นะเพราะว่ามันเป็นแม่เหล็กที่สามารถหมุนได้ก็จะมีการปรับระดับถ้าสมมติว่าพื้นผิวที่เราติดตั้งมันไม่เรียบเราก็จะสามารถหมุนให้ตัวเนี้ยให้อยู่ในระดับที่พวกเราต้องการได้นะครับแล้วก็การติดตั้งค่อนข้างง่ายแล้วสายเนี่ยครับเวลาที่เราเดินสายไฟไปมันก็มีเส้นเดียวที่ลิงก์เข้าไปเก็บงานได้เนียบละเอียดเป็นเหมือนชิ้นเดียวกันหน้าจอตอนแรกผมรู้สึกว่ามันก็ดูเล็กๆเนี่ยมันก็ดูเล็กๆนะมันจะแบบมีอะไรมากมายขนาดนั้นหรออะไรประมาณเนี้ยแต่พอได้ลองใช้งานจริงสิ่งที่ทาง Edge Auto นะฮะเขาให้มาเนี่ยผมว่าเขาคิดมาค่อนข้างดีนะยกตัวอย่างเช่นหลังจากติดตั้งเข้าไปแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะเชื่อมต่อกับตัวสมาร์ทโฟนของเราได้ซึ่งก็จะสามารถใช้ได้ทั้ง Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto แล้วตัวนี้เองนะครับหน้าจอของ Sexy Dash เนี่ยแน่นอนว่าเขาจะมีตัว Control Unit ตัวกลางของเขาตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Commander นะครับซึ่งมันก็จะ built in คือเอาง่ายๆว่าต้องติด2ตัวนี้เข้าไปพร้อมๆกันนะฮะพอติดเข้าไปแล้วเนี่ยเราจะใช้ตัว Commander ในการควบคุมหน้าจอได้ด้วยผ
ผลที่ออกมาณปัจจุบันเนี่ยผมเดโมให้ทุกคนดูนะตอนนี้คือผมมาอยู่ในหน้าต่างหลักก็คือการใช้ Apple CarPlay นะครับหรือว่า Android Auto คุณก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันแล้วตัว Layout ครับเขาสามารถที่จะปรับตั้งค่าได้ว่าเป็น 2x2 ก็ได้ 3x2 ก็ได้ 4x2 ก็ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเอาอะไรมาแสดงนะครับอันนี้ผมก็เอาเน้นให้ Android Auto เน้นให้ Apple CarPlay เนี่ยแสดงพื้นที่ที่ค่อนข้างใหญ่แล้วก็ฝั่งขวามือเนี่ยผมก็คัสตอมให้เป็นแบบระยะทางที่วิ่งได้กับแบตเตอรี่ที่เหลือเป็นกี่เปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยแล้วก็มุมล่างซ้ายเขาก็จะบอกตัวเลขความเร็วในการขับขี่ซึ่งความเร็วเนี่ยมันก็จะซิงก์กับตัวนี้นะกับตัวของตัวรถเลยเพราะว่าเขาจะซิงก์มาจากระบบ OBD ของรถนะครับไม่ใช่ว่าเอาอะไรมาแบบแสดงเฉยๆนะมันก็ลิงก์มากับตัวรถเลยมันก็เลยแสดงเป็นแบบเรียลไทม์นะครับอันนี้คือหน้าจอแรกเราสามารถเลือกได้เนาะแล้วเราสามารถที่จะปรับให้เขาแสดงเป็นหน้าจออื่นก็ได้ให้หมุนลูกกลิ้งนะครับลูกกลิ้งทางด้านขวามือของพวงมาลัยเนี่ยดันขึ้นไปอย่างนี้ครับก็จะมีหน้าต่างที่แสดงข้อมูลที่แตกต่างกันออกไปนะครับอย่างเช่นความเร็วณปัจจุบันโหมดการขับขี่นะครับแรงที่เรากดลงไปที่เท้าเท้าของเราเนี่ยคันเร่งกี่เปอร์เซ็นต์นะครับกำลังสูงสุดเท่าไหร่ณปัจจุบันใช้กำลังกี่กิโลวัตต์นะฮะระบบรีเจเนเรตตั้งค่าเป็นเท่าไหร่ตัวมอเตอร์นะฮะกี่องศาแบตเตอรี่กี่องศาอะไรประมาณนี้มันก็จะเป็นข้อมูลแบบเชิงลึกซึ่งบางคนเขาอาจจะชื่นชอบตรงจุดนั้นนะฮะเราก็จะได้เห็นข้อมูลนี้เพิ่มเติมขึ้นเราตบัดขึ้นไปอีกก็จะมีหน้าต่างอย่างหนึ่งมันก็จะแบบหลายข้อมูลแหละที่เราสามารถที่จะคัสตอมเข้าไปได้อันนี้ก็จะเหมาะเลยเพราะว่า Tesla เนี่ยพอเชื่อมต่อผ่าน OBD เสร็จปุ๊บข้อมูลจะมีค่อนข้างเยอะเลยนะครับตั้งค่าได้เลยว่าคุณจะชื่นชอบแบบไหนนะฮะเนี่ยมีเลนส์ระยะทางมีแบตเตอรี่มีการรีเจนดูค่าอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนี่ยหลักๆก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับข้อมูลบนจอของ Sexy Dash คือผมชื่นชอบตรงที่ว่ามันไม่ได้อยู่หน้าจอเดียวแล้วจบเขาสามารถตั้งค่าแล้วก็ไปได้อย่างอื่นหลากหลายนะครับคือคุณสามารถตั้งค่าผ่านหน้าจอโดยตรงเลยก็ได้นะครับแล้วในอนาคตก็จะรองรับการเชื่อมต่อผ่านแอปด้วยบางคนมีข้อสงสัยว่าทำไมการติดตั้งหลังจากตอนแรกที่เราติดตั้งเข้ากับตัวรถเสร็จแล้วเนี่ยเราจะทำผ่านคอมมานเดอร์เพื่อที่จะทำให้คอนโทรลผ่านตัวคอมมานเดอร์เลยไม่ได้อะไรมันจะเลอร์อยู่ก็เพราะว่าตอนนี้เขาตัวแอปยังซัพพอร์ตไม่เต็มที่นะครับทางผู้ผลิตเขาก็เลยให้ทำการเชื่อมต่อเนี่ยคือผมก็แก้ไขด้วยวิธีการที่เชื่อมต่อผ่านทางตัวหน้าจอเองนะครับเขาก็จะมีเมนูที่เราสามารถกดเข้าไปเพื่อทำการเชื่อมต่อเข้ามาทำให้ตัวนี้ครับเชื่อมต่อกับตัวคอมมานเดอร์ได้แล้วคอมมานเดอร์ก็จะได้รู้จักกันอันนี้มันจะสมบูรณ์ในระดับหนึ่งแล้วแต่มันจะสมบูรณ์แล้วก็พัฒนาไปได้มากกว่านี้อีกนะครับเท่าที่ลองดูเนาะพวกสีสัน UI ความคมชัดถือว่าดีเลยครับการตอบสนองค่อนข้างไหลลื่นเนี่ยอย่างเช่นถ้าสมมุติว่าเราดูนะว่ากราฟิกสมมุติกราฟิกเวลาที่รถเลี้ยวนะครับรถเลี้ยวตามลูกศรเนี่ยอย่างเช่นตอนนี้ที่เราเปิด Apple Map นะครับคุณเห็นไหมว่าความสมูทมันเป็นแบบไหนเนี่ยเห็นไหมสมูทแล้วก็มันมี 3D เนาะที่มันเห็นอย่างเมื่อกี้มันเป็น 3D ด้วยอะไรด้วยแล้วถ้าสมมุติว่าหน้าจออันไหนมันไม่ลื่นนะมันก็จะกระตุกมันไม่ค่อยได้ feeling เท่าไหร่นะครับอันนี้ถือว่าทำออกมาได้ดีแล้วก็หน้าจอมีความคมชัดนะครับนอกจากนี้เนี่ยเขาก็ยังทำงานร่วมกับระบบ Blind Spot ด้วยนะ Blind Spot เป็นการแจ้งเตือนไม่ว่าจะเป็นด้านข้างหรือว่าด้านซ้ายหรือว่าด้านขวานะครับแล้วก็ด้านล่างด้วยด้านล่างเนี่ยสมมุติว่าถ้าผมแบบชะลอและเหยียบเบรกไปเห็นไหมว่าเบรกที่รถออกเนี่ยเขาก็จะแสดงอยู่บริเวณด้านล่างของจอด้วยนะครับมันเป็นการทำให้เราเห็นว่ารถเรากำลังเบรกนะครับหรือว่าถ้ามีรถขยับเข้ามาหรือขับมาก็เหมือนBlind Spotทั่วไปที่รถกำลังมาด้านซ้ายของเรานะเขาก็จะแจ้งเตือนอยู่บริเวณแถวนี้ด้วยเวลาเปิดไฟเลี้ยวนะฮะเขาก็จะขึ้นว่ากำลังเปิดไฟเลี้ยวซ้ายหน้าจอฝั่งมุมซ้ายก็จะกระพริบจะเลี้ยวขวาฝั่งมุมขวาก็จะกระพริบนะครับแล้วยิ่งทำงานร่วมกับคอมมานเดอร์ด้วยเนี่ยถ้าเราต้องการที่อยากจะให้ไฟ Ambient Light โดยเฉพาะเนี่ยอย่างเช่นคันนี้ Tesla Model Y ตัวใหม่ Juniper หรือว่า Tesla Model 3 ที่มีไฟ Ambient Light มาให้เราตั้งค่าเพื่อให้ระบบนี้ครับเปิดไฟเลี้ยวปุ๊บตัวเนี้ยเป็นสีเขียวได้ด้วยนะฮะเปิดด้านซ้ายเป็นไฟเขียวแล้วถ้าสมมุติ Ambient Light ก็สามารถปรับตั้งได้ว่าถ้าแบบมีรถมาก็จะเป็น Blind Spot แจ้งเตือนได้เช่นเดียวกัน
อันนี้ก็เป็นหลักการเดียวกันที่เป็นประโยชน์จาก Commander ที่เอามาใช้ร่วมกับตรงนี้นะครับณตอนนี้เนี่ยก็คือเราสามารถที่จะคอนโทรลผ่านตัว Score Wheel ของพวงมาลัยนี่แหละไปดูแบบนี้หรือว่าถ้าเราอยากจะไปเป็นแมนนวลเพื่อที่จะปรับ Layout ต่างๆก็สามารถทำได้ง่ายๆนะครับเท่าที่ลองใช้งานมาค่อนข้างที่จะโอเคแล้วก็ผมชอบตรงที่อย่างที่บอกมันไม่ได้บังแอร์ตรงจุดนี้คือเราจะมาติดตั้งตรงนี้ก็ได้แต่ผมรู้สึกว่าผมว่าตำแหน่งเนี้ยมันค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับแล้วก็มันไม่ได้บังถนนเยอะมันขึ้นมานิดเดียวแล้วไม่มีปัญหาเรื่องของการบังแอร์นะก็หายห่วงเลยแล้วปกติผมจะใช้อุปกรณ์ตัวนี้ซึ่งเป็นอุปกรณ์เป็นแท่นชาร์จไร้สายสำหรับการชาร์จซึ่งผมก็จะเอามือถือไว้ตั้งตรงเนี้ยบางทีอาจจะเปิดแบบ YouTube ฟังไว้ด้วยอะไรด้วยหรือเราก็จะชาร์จมือถือไว้ตรงนี้ด้วยแล้วถ้ามันร้อนเนี่ยแอร์ก็จะมาพัดตรงนี้ออกไปด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมมีอยู่แล้วแล้วถ้าสมมุติว่าผมมาติดตรงเนี้ยมันอาจจะแย่งตำแหน่งตัวนี้ไปไงมันก็เลยใช้ไว้ที่บริเวณตรงจุดนั้นได้อันนี้คือสิ่งที่ชื่นชอบนะฮะถือว่าการติดตั้งก็ง่ายคอนฟิกก็ง่ายครับแต่ไม่ต้องห่วงครับเรื่องติดตั้งนั้นมีทาง Hypcar เขาดูแลให้ทุกคนอยู่แล้วถ้าคุณอยากจะติดตั้งนะครับส่วนเรื่องของการสะท้อนแสงก็อาจจะมีบ้างครับเพราะว่าด้วยความที่กระจกตรงนี้มันเป็นกระจกแบบคล้ายๆแบบพวกหน้าจอของ iPhone อะไรอย่างเงี้ยก็จะมีบ้างนะฮะเดี๋ยวอาจจะต้องลองดูคือมองเห็นถามว่าชัดไหมชัดอยู่แต่ผมก็จะสามารถมองเห็นตัวผมในนั้นด้วยอย่างเช่นผมใส่เสื้อขาวมาวันนี้มันก็จะสะท้อนมาประมาณนี้ด้วยนะครับแล้วก็อีกอันนึงที่รู้สึกหน่อยนะครับว่ามาเตะตานิดนึงแล้วกันตอนที่เราขับไปในช่วงที่ถนนขรุขระแบบเนี้ยตรงเนี้ยมันแน่นประมาณนึงนะแต่ว่าด้วยความที่ช่วงล่างมันอาจจะแบบนะก็ด้วยความที่รถที่มันเซ็ตมามันก็จะมีเขย่าอย่างนี้บ้างก็อาจจะเห็นภายในบ้างแต่ก็ไม่ได้ทำให้รู้สึกว่าอ่านไม่ออกนะครับอันนี้เป็นประสบการณ์ที่ได้จากฝั่งของตัว Sexy Dash นะครับที่เราได้ลองทดสอบใช้งานในตัวนี้ตอนกลางวันสามารถใช้งานได้ดีตอนกลางคืนก็ยิ่งสว่างแล้วก็ข้อมูลที่ชัดเจนได้ประโยชน์มากที่สุดผมว่าน่าจะเป็นใครที่ชื่นชอบการใช้งานอย่างเช่นคุณอยากจะใช้แผนที่2อันพร้อมกันไปที่เดียวกันเพราะบางทีแน่นอนถ้าคุณเปิดด้วยแผนที่ของ Tesla ก็จะรู้ว่าไปถึงที่ตรงจุดนั้นแบตเตอรี่จะเหลือเท่าไหร่อันเนี้ยข้อดีของเขาจะเป็นประมาณนั้นแต่บางครั้งการนำทางของ Tesla เองก็อาจจะยังมีงงบ้างในบางช่วงนะครับฝั่งนี้ก็รันของ Tesla ไปอีกฝั่งหนึ่งคุณจะรันของ Google ก็ได้ Google Map ก็ได้ A-Map ก็ได้หรือจะเป็น Apple Map ก็ได้แล้วแต่ว่าคุณจะเลือกใช้แบบไหนใช้ Android ก็ได้ใช้ iPhone ก็ได้อันนี้ที่ชื่นชอบนะครับอุปกรณ์ต่อมาครับพามาดู Sexy Strip เอาง่ายๆมันก็คือไฟ LED ที่จะเป็นเส้นนี่แหละผมเลือกมาติดตั้งใน Tesla Model Y คันเก่าซึ่งเป็นรุ่น Legacy ก็เพราะว่าคันนี้มันไม่มี Ambient Light นะครับแต่พอติดตั้งแล้วครับให้ดูก่อนความสวยงามเป็นอย่างไรนะครับการติดตั้งเนี่ยค่อนข้างที่จะง่ายเช่นเดียวกันด้วยความที่คันนี้ผมใช้ Sexy Knob อยู่แล้วมันมี Commander อยู่ด้วยข้างในนะครับก็ติดตั้งเนี่ยก็จะต้องถอดปลั๊กของ Commander ออกมาก่อนแล้วก็เอาชุดติดตั้งที่เขามีให้เนี่ยเสียบเข้าไปแทน Commander แล้วก็เอา Commander มาต่อกันอีกทีนึงนะครับแต่ถ้าใครติดตั้งไม่ได้เหมือนเดิมครับทางฝั่งของ Hypcar เขามีบริการติดตั้งให้นะครับแต่ถ้าใครอยากจะรู้วิธีการนะครับโทรถาม Hypcar ก็ได้หรือว่าถามผมก็ได้นะครับโอเคหลังจากติดตั้งมาแล้วสิ่งที่เราสามารถทำได้ครับคือเราสามารถเชื่อมต่อ Sexy Strip ตรงนี้นะครับเข้ากับแอปพลิเคชันของ Sexy นะครับก็มันจะมีเมนูนี้นะฮะที่เขียนว่า Strip ที่อยู่ข้างล่างนะครับซึ่งเห็นไหมว่ามันจะมีอุปกรณ์หลากหลายอย่างเนาะDash ที่เราบอกไปนะที่เซกชันแรกนะครับ Sexy Button ผมไม่ได้มีติดตั้งเพราะว่าอันนี้เป็นเจเนอเรชันแรกๆเลยเป็นปุ่มกด Commander คือหัวสมองครับ Knob คือตัวตรงนี้ครับที่อยู่ตรงกลางผมที่ชี้ตรงนี้เคยรีวิวไปให้ละ Stock เดี๋ยวจะว่ากันในพาร์ทสุดท้ายนะครับแต่ก็มาดูกันที่ Strip ตรงนี้ครับถามว่า Strip ตรงนี้ทำอะไรบ้างเอาง่ายมันคือไฟ LED นั่นแหละไฟ LED Ambient Light ที่คุณจะสามารถคอนฟิกได้ความยาวของเขาก็จะอยู่สักประมาณนี่ฮะที่เราเห็นนะก็ประมาณ160 เซนราวๆนี้ถ้าใครติดตั้งครั้งแรกเสร็จปุ๊บเสียบไฟขึ้นแล้วรู้สึกว่ามุมซ้ายสุดมันเหมือนไฟวิ่งไม่เต็มไม่ต้องตกใจเพราะว่าเขาสามารถที่จะทำการ calibrate ได้นะครับก็จะมาที่เมนูตรงนี้ครับเฟืองมุมบนขวาแล้วก็ strip configuration ตรงนี้นะครับมี strip calibration มันจะมี strip length เห็นไหม
เล้งตัวนี้150นะครับเราจะเห็นว่าเส้นตัวนี้ไฟมันจะสีขาวใช่ไหมแล้วปลายสุดมันจะไม่ติดนะครับเราก็ต้องเพิ่มความยาวนะเพิ่มความยาวขึ้นไปซึ่งตรงนี้ผมก็จะขึ้นมาอยู่ที่สัก160ปึ๊บไฟสีแดงหายก็164ครับก็เผื่อก็ได้เป็น165ก็ได้แต่64มันก็ไม่เห็นละก็จะเป็น164นะฮะมาตั้งไว้ตรงนี้นะไฟก็จะวิ่งเต็มหลอดต่อมานะครับเราสามารถทำอะไรได้บ้างง่ายๆเลยหลักการแรกคือเปลี่ยนสีได้ครับคุณก็สามารถจิ้มที่วงกลมตรงนั้นแล้วก็เลือกสีว่าคุณจะเอาเปลี่ยนเป็นสีไหนนะฮะผมก็เลือกเป็นสีเป็นพรีเซตไปเลยคุณจะตั้งเป็นแบบไหนโซนนี้เป็นสีม่วงละกันนะม่วงชมพูเงี้ยครับแล้วก็กดโอเคบันทึกเอาไว้เป็นสีน้ำเงินสีแดงสีเขียวสีส้มแล้วแต่คุณจะชื่นชอบก็เลือกก็ได้เลยอันดับต่อมาครับเป็นเอฟเฟกต์ไลท์นะครับเอฟเฟกต์ไลท์ก็คือตรงนี้ครับเราสามารถทำอะไรได้บ้างคือมันไม่ใช่โชว์ไฟแบบนี้อย่างเดียวมันสามารถเป็น by spot warning ก็ได้นะครับเป็นไฟเลี้ยวก็ได้เป็น auto pilot ที่แสดงก็ได้ acceleration mode ก็ได้เช่นเดียวกันนะ greeting mode ก็มีมาให้เช่นเดียวกันนะครับสมมติgreeting mode ผมลองดูเป็นอย่างนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะวิ่งเป็นไฟลักษณะนี้มาให้ชมเวลาที่เราเปิดเข้ามาในรถนะเห็นไหมว่าไฟมันก็จะวิ่งผมแสดงให้ดูรอบหนึ่งนี่ปุ๊บวิ่งมาซ้ายขวานะครับคราวนี้มาดูในฝั่งแต่ละอันก็ได้ by spot เป็นยังไง by spot คือถ้าสมมุติว่ามีรถเข้ามาเขาก็จะกระพริบนะครับเหมือนกับอยู่บน Tesla Model Y Juniper ของเราที่ติดตั้ง Commander เข้าไปหลักการเดียวกันเลยแล้วอยากจะให้ดูคือผมชอบตรงนี้ครับคือเวลาที่เราเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยเปิดไฟเลี้ยวซ้ายเห็นไหมว่ามันจะติดทางด้านซ้ายอันเนี้ยเขาจะเรียกว่าติดเป็นแบบ section นะครับมันจะมีส่วนนี้ฮะที่เขาตั้งค่าเอาไว้เราสามารถดูได้จากตรงนี้ segment ตรงนี้นะฮะว่าเป็น segment เนี่ยเขาจะเรียกเป็น edge ก็คือขอบให้แสดงเฉพาะขอบดังนั้นถ้าผมเปิดไฟเลี้ยวขวามันจะมีเฉพาะขอบปลายตรงนี้ครับที่มันติดนะถ้าหากว่าเราเลือกเป็น half เลยก็คือแบ่งครึ่งเนี่ยมันก็จะวิ่งเป็นเส้นครึ่งเลยไฟเลี้ยวซ้ายก็จะวิ่งซ้ายเลยเป็น sequential วิ่งไปนะครับอันนี้ก็เลือกตั้งค่าได้ผมว่าอันเนี้ยมีประโยชน์เพราะเวลาที่เราเปิดไฟเลี้ยวเนาะคนก็จะมองจากตัวหน้าจอเป็นหลักนะแต่อันนี้มันมีเสริมมันก็จะแบบเป็นอันเนี้ยโดดเด่นชัดมากขึ้นแล้วยิ่งมี blind spot เข้ามาเขาก็จะกระพริบครึ่งไปด้วยนะครับนี่ก็เป็นหลักการตัวอย่างที่เขานำมาประยุกต์ใช้งานนะฮะก็สามารถเอาไปใช้ได้หลากหลายในแต่ละฟีเจอร์เนาะก็ที่อยู่ในลิสต์นี่แหละครับไลท์เอฟเฟกต์ตรงนี้ค่อนข้างที่จะชื่นชอบเลยนะครับพวกชาร์จจริงก็มีเช่นเดียวกันนะถ้าสมมุติคุณจอดชาร์จอยู่อะไรเงี้ยเขาก็จะมีการแบบเติมไฟนะเหมือนไฟกำลังวิ่งขึ้นมาว่าแสดงข้อความหรือว่าแสดงสีว่าเรากำลังจะชาร์จรถนะอันเนี้ยสวยนะครับปรับความสว่างได้ปรับเนี่ยให้มันมืดมันสว่างตามต้องการเลยแล้วเมื่อคืนที่ผมได้ลองขับมานะฮะก็สามารถที่จะเลือกปรับความเข้มแนะนำว่าตอนกลางคืนถ้ามืดจ๋าก็เอาไปสุดเลยนะฮะสุดนี่คือหมายถึงล่างสุดนะอยู่ตรงเนี้ยมันจะไม่สะท้อนแสงมันจะไม่แสบตานะครับก็รู้สึกว่ามันจะโอเคเลยก็สบายตากำลังดีนะครับก็เป็นประมาณนี้สำหรับ Sexy Strip ที่เราได้ใช้งานกันผมว่าคุ้มนะสำหรับใครที่ไม่มีตัว Ambient Light มาให้โดยเฉพาะเนี่ยโมเดล Y เก่าของผมรู้สึกว่าติดตั้งแล้วเนี่ยทำให้รถดูหรูหรามากขึ้นน่าใช้งานมากขึ้นนะครับแนะนำเลยครับหรือว่าถ้าใครใช้พวกโมเดล 3 ที่มันมีไฟ Ambient Light แล้วคุณอยากจะเสริมชั้นล่างก็ได้เช่นเดียวกันนะเพราะว่าการติดตั้งตัวนี้ก็จะติดตั้งอยู่ของผมจะติดตั้งอยู่เหนือบริเวณช่องที่แอร์มันออกมาครับเขาก็จะมีกาว2หน้าที่เป็นของ 3M ก็ติดให้ก็อยู่แน่นดีอยู่นะฮะตัวนี้แล้วไฟก็คมแล้วก็เส้นที่มันออกมาเนี่ยค่อนข้างที่มันเท่ากันเลยนะฮะไฟเท่ากันดูสมูทดีนะครับติดตั้งให้มันดีๆหน่อยถือว่าสวยงามนะครับต่อไปเดี๋ยวไปดูสต็อกกันครับส่วนอุปกรณ์สุดท้ายนะครับก็คือ Sexy Stock ก็เป็นอุปกรณ์เสริมสำหรับรถที่ไม่มีก้านไฟเลี้ยวมาให้นะครับโดยเฉพาะ Tesla Model 3 ตัว Highland ตัวแรกๆเนาะที่ออกมาขายในประเทศไทยอย่างเช่นคันเนี้ยเราก็ใช้โมเดล 3 รุ่น Rear Wheel Drive Premium นะครับก็ติดตั้งทั้ง2ฝั่งมันจะมีฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาครับฝั่งซ้ายเป็นไฟเลี้ยวครับไฟเลี้ยวที่เราสามารถกดเปิดได้นะฮะเนี่ยก็เปิดไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้ปกติครับแล้วก็ตัวผิวสัมผัสนะมันจะคล้ายๆคลึงกับวัสดุของ Tesla เลยแต่อาจจะไม่ได้เป๊ะแบบ 100% แต่ก็มีความใกล้เคียงที่ปลายตรงนี้ก็สามารถทำฟังก์ชันได้นะคือถ้าหากว่าเรากด1ครั้งอะไรอย่างเงี้ยปุ๊บ
ตัวที่ปัดน้ำฝนก็จะถูก activate ขึ้นมาเราก็จะสามารถใช้ฟีเจอร์อื่นๆเสริมได้อะไรเงี้ยครับผมถ้ากดค้างครับเนี่ยก็จะมีการฉีดที่ปัดน้ำฝนที่น้ำยาล้างกระจกออกมาด้วยนะครับนี่ทางลักษณะนี้ได้เหมือนกันเห็นไหมเริ่มลงนะฮะส่วนฝั่งด้านขวาครับก็จะเป็นก้านเกียร์ที่ผมจับอยู่นี่คือก้านเกียร์นะครับเราเข้าเกียร์ได้ปกติแล้วก็ถ้าดันขึ้นครับก็จะกลายเป็นเกียร์ถอยหลังเห็นไหมดันขึ้นเป็นถอยหลังกดลงเป็น drive คือขับไปข้างหน้าแล้วก็กดที่ปลายครับปึ๊บก็จะเป็นการที่เข้าเกียร์ Park เช่นเดียวกันนะครับประมาณนี้นี่คือฟังก์ชันพื้นฐานที่สำหรับ Sexy Stock มีให้ถามว่ามันก็เหมาะสำหรับคนที่แบบว่าใช้รถมาแล้วก็ตัวก้านไฟเลี้ยวมันอยู่ตรงเนี้ยแล้วบางทีขับไปแล้วมันก็ตีวืดอะไรเงี้ยเพราะว่าคันนี้เขาจะมาพร้อมไฟเลี้ยวที่อยู่บนพวงมาลัยเนาะที่จะเป็นลูกศรตรงนี้ก็จะมาแทนตรงนี้ก็จะมีความที่รู้สึกว่าเปรียบเทียบกับตัวที่มันเป็นสต็อกของทาง Tesla ที่ติดมาแล้วกันตัวนั้นมันจะมีความ solid กว่านะครับตรงนี้มันมีความขยับได้บ้างก็ด้วยความที่มันเป็นวัสดุที่เขาดีไซน์ออกมาแล้วก็ประกบด้วยกาว2หน้านะ3M แล้วก็พวกเล่นสีวัสดุก็ใกล้เคียงกันนะครับแต่ก็เวลาที่เราใช้ก็ถือว่าโอเคนะเพราะว่าอย่างน้อยมันก็ช่วยให้เราสามารถเปิดไฟเลี้ยวได้ง่ายขึ้นโดยเฉพาะตอนที่เราขับรถเข้าในวงเวียนนะครับนี่เป็นฟีเจอร์ของ Sexy Stock เผื่อว่าใครจะเสริมเซตนี้เข้าไปกับรถที่ไม่ได้มีก้านไฟเลี้ยวมาให้นะฮะก็เลือกเอาไปใช้งานกันได้เลยครับนี่ก็เป็นทั้ง3อุปกรณ์นะครับที่ผมได้รีวิวให้ทุกคนได้ชมกันถ้าหากว่าเป็นคันนี้ผมก็จะมี Sexy Dash กับ Sexy Knob คัน Tesla Model Y Legacy ของผมก็จะเป็น Knob บวกกับ Strip นะฮะให้มันลงตัวเข้ากันนะครับแล้วก็ตัวโมเดล3ของเราที่เป็น Rear Wheel Drive ตัวนั้นไม่ได้มีก้านเกียร์ก็เลยใส่สต็อกเข้าไปขาดเฉพาะของSexy Button เท่านั้นที่เราไม่ได้มีใช้งานนะครับถ้าใครสนใจสินค้าที่ผมรีวิวให้นี้นะครับสามารถติดต่อได้ที่ร้าน Hive Car นะครับสาขาแรกอยู่ที่ใกล้ๆกับ Tesla Center นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นพิกัดเอาไว้ให้แล้วก็เร็วๆนี้ครับที่สาขาพระราม5ครับใกล้ๆกับ Tesla Center เช่นเดียวกันจะเปิดให้บริการภายในเดือนมิถุนายนนี้นะครับส่วนราคาของแต่ละรุ่นนะครับเดี๋ยวผมก็จะขึ้นอินโฟกราฟิกไว้ให้ว่าเป็นอย่างไรเพราะว่าอุปกรณ์บางตัวจะต้องมีตัว Commander ติดเข้าไปด้วยนะครับก็เดี๋ยวสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ Hive Car ได้โดยตรงเลยนะครับหวังว่าที่รีวิวให้ทุกคนได้ชมกันในวันนี้จะพอเห็นภาพแล้วว่าอุปกรณ์ตัวไหนบ้างที่จำเป็นสำหรับเราและเราเจอปัญหาแบบนี้อยู่อยากจะได้เพื่อมาตอบโจทย์แต่ผมแนะนำเลยใครที่ใช้โมเดล3 Legacy โมเดล Y Legacy รุ่นที่ไม่มี Ambient Light นะผมว่าเริ่มด้วย Sexy Strip เนี่ยทำให้ดูแบบเซ็กซี่มากขึ้นเลยนะมันทั้งเพิ่มความLuxury เพิ่มความสวยงามให้กับในรถสร้างบรรยากาศในรถของเราด้วยทำให้รถน่าขับขึ้นแล้วก็ฟังก์ชันที่อยู่บนสตริปนั้นผมว่ามันมากกว่าการที่จะโชว์ไฟเฉยๆมันได้ทั้งเรื่องของความปลอดภัยเข้ามาด้วยนะครับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ไว้เดี๋ยวพบกันในรอบหน้าครับผมต้องไอ้มดขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีนะครับ